สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ลักษ์จะมาคุยเรื่องการวางแผนในการพัฒนาตัวเองของ System Engineer ในฐานะคนที่เคยเป็น System Engineer มาก่อนนะครับดังนั้นคลิปนี้มันอาจจะดูเหมือนเฉพาะเกี่ยวกับงานด้าน IT System Engineer แต่ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราทำงานสาย IT แล้วมาฟังพี่ลักษ์ก็น่าจะได้คุณประโยชน์และมุมมองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาไปเรียบเรียงเคียงกันได้ถ้าหากผมแตะหน้าที่อื่นๆนะครับตำแหน่งงานอื่นๆได้เนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับจากประสบการณ์ที่ตัวเองพอมีแล้วกันนะครับสิ่งที่ผมคุยให้ฟังนี้นะมันก็เป็นจากประสบการณ์และความคิดของผมนะครับพวกเราฟังแล้วอาจจะคิดต่างได้ท่านไหนอาจจะมีประสบการณ์เยอะมากกว่านะครับเห็นแตกต่างกันอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ผมเองก็ถ่ายทอดในฐานะที่เป็นประสบการณ์ของตนเองนะครับท่านไหนมีประสบการณ์ยังไงอยากจะแชร์ว่าถูกต้องไม่ถูกต้องอันนี้สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแต่ในคลิปนี้เองผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผมถ่ายทอดเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับมันสามารถเอาไปใช้งานได้จริง 100% อย่างแน่นอนนะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาผมอยากจะบอกว่าผมได้วิธีการนะที่จะนำเอากล้องนะครับจาก iPhone ในตอนนี้เนี่ยคือกล้องจาก iPhone นะครับ iPhone 12 Pro นะครับปัจจุบันเป็นรุ่นเท่าไหร่15หรือ16ผมไม่แน่ใจนะ15มั้งใช่ไหมครับนะตอนแรกกะว่าจะไปซื้อกล้องโซนี่นี่แหละนะครับมาใช้นะครับแต่ตอนนี้คิดว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อกล้องนั่นแหละนะตอนนี้ไม่จำเป็นละนะครับอยากจะถ่าย behind the scene ให้ดูเหลือเกินว่าผมเอากล้อง iPhone ที่ผมใช้นะครับเอากล้องด้านหลังนะนี่คือกล้องด้านหลังนะครับแล้วก็บวกผสานกับOBS Studio Plugin for นะครับเนี่ย iOS เนี่ยนะเขาเรียกว่า iOS Camera Plugin for OBS นะครับบน iPhone ก็ต้องมีด้วยนะต้องซื้อไลเซนส์ด้วยนะครับผมซื้อมา1 ปีเอามาลองดูไงไม่แพงนะครับประมาณ600 กว่าบาทคุ้มค่านะคุ้มค่ามากนะครับโอเคนั่นแหละนะครับดังนั้นคุณจะเห็นหน้าผมชัดขึ้นจากคุณภาพของกล้อง iPhone แน่นอน แต่ถ้ามันกระตุกหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาไปหาเทคนิคว่าจะทำยังไงให้มันไม่กระตุกโอเคไหมนะเข้าเรื่องเลยครับหัวข้อนี้เอามาเล่าเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับได้สอบถามมานะครับ YouTube เขาชื่อว่า 3D Film Studio นี่นะครับน้องคนนี้นะนี่ครับเขามาดูคลิปที่พี่ลักเล่าประสบการณ์ IT System Engineer ก่อนหน้านั่นแหละนะครับเคยทำไปแล้วเมื่อเป็นปีแล้วมั้งนะครับเขาก็มาคอมเมนต์มีคอร์สสอนไหมครับอาจารย์นะครับจริงๆคอร์ส System Engineer มันก็ถ้าจะคิดคอร์สแล้วมาสอนเนี่ยถามได้ไหมพี่ลักทำได้ครับเพื่อจะให้แนวทางอย่างเป็นระบบแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเวลาไม่มีนะครับแล้วก็ภารกิจก็คงให้ความสำคัญกับเรื่องที่มันด่วนๆก่อนแต่สิ่งที่หนึ่งที่ทำได้โดยไม่ต้องมานั่งเรียนกับพี่ลักษณ์หรอกแต่พี่ลักษณ์จะให้ข้อคิดให้วิธีการไปนะครับว่า System Engineer เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะเนี่ยเขาถามว่านะครับมีคอร์สสอนไหมผมหมายถึงคอร์สอะไรเขาก็บอกว่านี่ครับคอร์ส System Engineer นี่แหละครับพอดีผมทำงานด้าน IT อยู่ครับอยาก up skill นะครับให้ไปอีกเลเวลหนึ่งคนเราก็อยากจะพัฒนาตนเองเขาก็อยากจะ up skill นะครับผมก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่านะครับหาเวลาไม่ต้องลงเป็นคอร์สก็ได้เดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับนะครับเขาบอกว่าโอเคขอบคุณมานะครับแต่ก็ต้องบอกน้องก่อนนะว่าช่อง Tech Adopt เองนะครับไม่ได้มีหน้าที่หรือไม่ได้มีโพสิชันในการมาตอบกระทู้ว่าปัญหาอย่างนี้ผมแก้ยังไงครับพี่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเชิงแนวทางวิธีคิดเนี่ยจะได้แต่จะไม่ช่วย troubleshooting ไม่ได้ครับต้องหาคนแก้ปัญหาเองนะหรือต้องฝึก search Google นั่นแหละติดตามช่องนี้ไปเรื่อยจะสอนทักษะจะเน้นให้เรามี soft skill ด้วย hard skill ก็มีถ้าทำ lab ก็มี hard skill ที่จะให้พวกเราได้เรียนรู้โอเคไหมดังนั้นก็ให้คาดหวังที่พี่รักเองอย่างถูกต้องนะจะได้ไม่รู้สึก
ว่าเอ้ยทำไมพี่อย่างนั้นโน้นนี้นะครับโอเคทีนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยให้ฟังว่า IT นะครับ IT System Engineer เองเนี่ยหน้าที่ของเขาคืออะไรนะครับแล้วพวกเราเองเนี่ยในปี 2024 เนี่ยพวกเราจะต้องทำยังไงนะน่าสนใจไหมคลิปนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็เช่นเดิมนะครับฝากพวกเราด้วยนะฝากพวกเราเข้ามากด subscribe ช่อง Tech Adopt ด้วยครับแล้วก็ฝากจอยสนับสนุนพี่รักหน่อยเนี่ยนะครับการจอยมันคือการเป็นเมมเบอร์นะครับการเป็นเมมเบอร์เองเนี่ยนะแน่นอนว่าปีนี้ผมจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องของการที่พวกเราเนี่ยมาสมัครเป็นเมมเบอร์แล้วทำอะไรสักอย่างแน่นอนให้คำมั่นสัญญานะให้คำมั่นสัญญานะครับสำหรับเราเพื่อนๆที่มาจอยคือพวกท่านทั้งหลายนี่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่พี่ทำในสิ่งที่ผมทำผมขอบคุณด้วยใจนะครับขอบุญกุศลใดๆที่ผมทำเป็นวิทยาทานนะครับให้กลับคืนสู่พวกคุณเท่าเทียมกันนะครับที่มาสนับสนุนจะกี่ตั้งจะแบบไหนตามมาเพอใจเลยครับมีตั้งแต่50 บาทต่อเดือน150 บาทต่อเดือน750 บาทต่อเดือนนะครับท่านไหนทำสนับสนุนVVIP นะตั้งแต่เนี่ยฮะข้างบนไปนะโดยเฉพาะ VVIP นะครับโดยเฉพาะ VVIP นะเดี๋ยวคิดก่อนว่าปีนี้ทำเสื้อได้ไหมทำเสื้อชาว Tech Adopt สำหรับ Joy Member นี่ครับนะอย่างน้อยต้องจอยกี่เดือนต่อเนื่องอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปคิดเรื่องเสื้อก่อนนะแล้วก็เพื่อนๆที่จอยแล้วก็สนับสนุนช่อง Tech Adopt เดี๋ยวทำเสื้อดีกว่าทำเสื้อเสร็จปุ๊บนี้เราแจกกลับขึ้นไปนะส่งไปรษณีย์มาให้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานส่งไปรษณีย์ไปให้โอเคฝากด้วยนะกด subscribe ช่อง Tech Adopt ไว้ด้วยนะครับตอนนี้เรามี 5,300 จะ 5,400 แล้วนะครับไม่เข้าสู่เนื้อหาสักทีขอเริ่มเลยนะครับก็ต้องบอกว่าพี่รักมาคุยให้ฟังเพราะว่าพี่เองเนี่ยเป็น System Engineer มาก่อนทำงานสาย Microsoft มาก่อนนะครับสมัยก่อนนะครับก็ไปเทรนนิ่ง Microsoft นะครับคำว่า System Engineer ตรงสายพี่รักคือ Microsoft System Engineer ตอนนั้นในยุคนั้นมันมีคำว่า MCSE Microsoft System Engineer แต่คำว่า System Engineer เนี่ยถ้าซูมเอาออกมาในเชิง IT นะในเชิง IT เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่มีแค่ Microsoft นะอย่างเช่นคุณทำ VMware ก็มี VMware System Engineer เหมือนกันแต่มันจะชื่อแตกต่างออกไปแต่คอนเซ็ปต์มันคือ VMware System Engineer Nutanix System Engineer VxRail System Engineer ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์แต่ละยี่ห้อก็จะมี System Engineer เรามาดูว่า System Engineer นั้นเนี่ยในมุมของพี่รักที่จะอธิบายมันคืออะไรกันแน่นะครับคำว่า System Engineer มันคือวิศวกรระบบพี่ก็เป็นวิศวกรระบบมาก่อนนะครับมันจะมีคำหนึ่งที่มันจะมีตำแหน่งหนึ่งนะครับที่ก่อนจะสามารถเป็น System Engineer ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งนั้นเนี่ยจะมาเป็น System Engineer โดยผัดผลหรือว่าโดยจับพลิกฝ่ามือได้เลยนะไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นั่นคือตำแหน่ง IT Support นะครับพวกเราจะคุ้นเคยใช่ไหมครับ IT Support เป็นงานที่มีคุณค่าแน่นอนมีคุณค่านะเป็นงานที่ทักษะของคนที่ทำงาน IT Support เองเนี่ยจะต้องมีความรู้เบสเป็นอย่างเช่น Client คำว่า IT Support นะครับจะไป Support ระบบที่ถูกติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วจะถูกอบรมให้มีความเข้าใจว่าอย่างเช่นถ้าคุณเป็น Client Support ที่เป็น Client Windows Support ในองค์กรคุณก็ต้องเข้าใจเรื่อง Windows 10 Windows 11 ปัจจุบันก็ Windows 11 คุณจะต้องมีทักษะในการจัดการ Windows คุณจะต้องมีทักษะในการลงโปรแกรมคุณต้องมีทักษะในการดูเรื่องสแกนไวรัสอะไรต่างๆถ้าจำเป็นจะต้องดูคุณจะต้องมีทักษะเกี่ยวกับเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นๆต่อปรินเตอร์หรือต่ออุปกรณ์ไปตรงไหนอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ IT Support Desktop นะครับบน Desktop ถ้ามี Microsoft Outlook หรือมีอะไรพวกนี้คุณก็ต้อง Support นะครับเกี่ยวกับระบบเมลอย่างเงี้ยแต่คุณไม่ได้เป็นคนดูแลหรือออกแบบหรือเป็น System ที่ดูแลระบบเมลแต่คุณดูแลฝั่ง User ฝั่งเครื่องคอมพิวเตอร์ Client นั่นคืองานของ IT Support
มีเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ desktop client user นะคุณก็ต้องวิ่งไปคุณค่าของเราคือการ support user เหล่านั้นให้สามารถที่จะใช้งาน IT ได้หากเขาเกิดปัญหาไงถูกไหมทีนี้วิศวกรระบบแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นวิศวกรระบบนะในบริษัทที่เป็นบริษัทผู้ให้บริการด้าน IT กับ System Engineer หรือวิศวกรระบบที่อยู่ในองค์กรที่อยู่ในองค์กรนั้นๆแต่ไม่ได้เป็นผู้ที่จะไปนั่งคุยโซลูชันนั่นนู่นนี่ให้ฟังนะครับโดยมากเขาจะเป็น System Engineer หรือ System Admin นะครับถ้า System Engineer นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบทบาทอันแท้จริงเขาคืออะไรนะครับ System Engineer ในมุมมองของพี่ลักษณ์และอยากจะบอกพวกเราถึงความพลาวความน่าภาคภูมิใจถ้าเราพัฒนามาได้นะครับแล้วมันจะนำนะครับเราเนี่ยไปสู่โอกาสอื่นๆที่ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันจะมีตำแหน่งแห่งหนอะไรก็ตามเกี่ยวกับ IT นี่นะครับการที่เราเป็นคนที่ซัพพอร์ตโปรแกรมต่างๆได้เราเข้าใจโปรแกรมต่างๆได้นะครับดูแลโปรแกรมต่างๆได้นะครับแม้กระทั่งดูสมมุตินะเราดูระบบ Microsoft Dynamics ฝั่ง Client Set up Client เข้าไป Set up ตั้งค่าหน้ากระดาษ Set up โปรแกรมพวกนี้ถามว่ามันมี value added ไหมมีเราก็เป็นคน support Client พวกนี้ไปทำงานต่างประเทศในประเทศมีความต้องการหมดแหละมีนะครับเราทำงานดูแลเกี่ยวกับ Active Directory ฝั่ง Client ฝั่ง User Join Domain Login เข้าไปเราอาจจะทำได้เลเวลนั้นแต่คนสร้าง User อาจจะไม่ใช่เราคนทำ Active Directory Domain Controller อาจจะไม่ใช่เรานั่นเป็นงานอีกฝากหนึ่งนะครับ System Engineer เวลาทำอะไรก็ตามจะต้องมีความเข้าใจเชิงระบบดังต่อไปนี้ถ้าเห็นรูปนี้เนี่ยรูปนี้นะครับรูปนี้เป็นผังหรือฉาก Architecture ที่พี่รักเองเนี่ยนะครับเอาไว้คุยกับลูกค้าพี่ว่าที่ไว้ Solution Consulting กันเนี่ยนะครับที่ไว้ Solution Consulting ซึ่งเป็นสปอนเซอร์เนี่ยนี่โลโก้นี้นะครับไว้ Solution Consulting นะย้ายไปตรงนี้ไม่ใกล้ๆพี่นะครับไว้ Solution Consulting เนี่ยเรามีแนวคิดยังไงนะครับปิดโลโก้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวหาว่าขายของระบบในที่นี้มาดูนะครับคำว่าระบบ SQL Server มันคือ database software ถูกไหมมันคือ database software นึกว่ากล้องอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาตาไปวางตรงนู้นนะปกติกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ Exchange SQL Server คือ database server ที่ธุรกิจใช้ System Engineer ของ SQL Server จะต้องทำยังไง 1. System Engineer ของ SQL Server จะต้องรู้ข้อมูลของซอฟต์แวร์ database ตัวนี้เป็นอย่างดีเห็นไหมเป็นอย่างดีรู้ว่าไลเซนส์คิดยังไงต้องซื้อแคลยังไงต่อมาอันนี้เป็นเผินๆต่อมาก็ต้องดูว่าเฮ้ยคุณจะออกแบบนะครับมีแอปพลิเคชันในธุรกิจที่ธุรกิจของเราเนี่ยกำลังจะ implement อยู่ซึ่งมันจะใช้ database SQL Server ข้อมูลมันมีการโตเนี่ยนะปีละ1 กิก 2 กิก 3 กิกหรือโตขนาดกี่กิกแล้วก็หลอกโตนั่นโน่นนี่นะครับหน้าที่ของเราถ้าเป็น System Engineer ก็ต้องไปดูว่าระบบแอปพลิเคชันในธุรกิจเนี่ยที่เขาจะเอามาติดตั้งและ implement ในบริษัทเราองค์กรเราเนี่ย requirement ของแอปพลิเคชันนั้นนะเป็นอย่างไร requirement ของแอปพลิเคชันก็จะบอกว่า1เลยต้องการใช้ SQL Server Standard บวกกับ CAL 2. จะต้องใช้ CPU Intel Xeon หรือ AMD EPYC สมมตินะเท่านี้ minimum requirement เขาจะให้ minimum requirement มานะครับ CPU อย่างน้อยต้อง1 CPU 2 CPU Memory อย่างน้อย64 กิกถ้า user เท่านี้หรือ connection เท่านี้จะต้องเป็น80 กิก128 กิกสมมุตินะครับเนี่ยโดยคุณจะต้องมีไดซีเท่านี้
อย่างน้อยได้ดีเท่านี้ได้อะไรต่างก็ว่านไปนะครับนี่ไงเขาจะให้ลักษณะเนี้ยดังนั้นแค่เรื่อง Database SQL Server อย่างเดียวนะครับเราในฐานะเป็น System Engineer เราก็ต้องดีไซน์เป็นไงล่ะงานของ System Engineer ก็คือรับฟัง requirement ก่อนความต้องการก่อนรับฟังเสร็จปุ๊บก็เอามาดูว่าเฮ้ยข้อมูลตรงแอปพลิเคชันของเราเนี่ยในองค์กรของเราเป็นยังไงบ้างอัตราโกรธเป็นยังไงเมมโมรีเป็นยังไงปัจจุบันเรามีเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับหรือยังเราต้องไปดีไซน์นะครับงานนี้ยังไม่มีเซิร์ฟเวอร์เลยเว้ยจะต้องไปดีไซน์เซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นแบบไหนล่ะมันอยู่อันไหนได้บ้างมันจะอยู่บน on premise เลยโปรเจกต์นี้จะอยู่บน on premise หรืออยู่บน virtualization อยู่บน virtualization ได้จะต้อง setting 1 2 3 4 5อย่างไรนะครับถ้าเราจะเลือกขึ้นไปเป็น VMware virtualization อะไรก็ตามนะครับที่เป็น virtualization คุณจะไปยี่ห้ออะไรก็ตามแต่ output คือ virtualization นะครับระบบนี้ยังมีอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเป็น application เป็น web application ซึ่งมันใช้ IaaS คุณก็ต้องดูเซิร์ฟเวอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับคุณต้องทำ diagram แล้วล่ะต้องมี system diagram เชิญดีไซน์แล้วก็ลงลึกไปในการดีไซน์เซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็น virtualization CPU memory disk กี่กิกได้ C กี่กิกได้ D กี่กิกซูมเอาขึ้นมาเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มี SQL Server Standard อีกเครื่องหนึ่งเป็น IS Web Server นะครับ Client วิ่งเข้ามายังไงคุณจะต้องไปดู Firewall นะครับคนที่ดู Network Firewall ก็จะเป็น Network Engineer แต่ในฐานะคุณเป็น System Engineer คุณก็ต้องเข้าใจว่าแอปพลิเคชันหรือระบบที่คุณดูที่ออกแบบมันวิ่งผ่านคุณก็ต้องไปแจ้งความจำนงกับ Firewall กับคนดู Firewall กับคนดู Network นะครับเนี่ย System Engineer เห็นไหมครับว่าถ้าเราจะพัฒนาตัวเองเราจะต้องจำเป็นจะต้องเชี่ยวชาญอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นงานด้าน System Engineer มันคืองานที่คนหนึ่งนะครับแต่ก่อนเนี่ยยังไม่เคยรู้เรื่องการที่จะดีไซน์ระบบเลยการดีไซน์นี่มันยากนะแต่มันฝึกกันได้มันพัฒนากันได้นะครับเห็นไหมอันนี้ที่พี่ลักเล่าเนี่ยคือ SQL Server นะแล้วถ้าสมมุติว่าเป็น System Engineer ที่ดูแล Microsoft Active Directory หรือ Domain Controller ล่ะอันนี้ก็เป็นความรู้อีกจุดหนึ่ง Active Directory เนี่ยหรือ Microsoft Windows Server เนี่ยจริงๆมีคอร์สสอนที่เป็นลักสอนนะครับมีเลย Active Directory หรือ Domain Controller เนี่ยบริษัททั่วโลกใช้ในไทยก็ใช้และ Active Directory คือ Core Service ของระบบสำคัญต่างๆนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์เป็นร้อยๆเครื่อง200เครื่องมาจอยพวกนี้ทั้งหมด how to design how to implement how to operate how to solve swing problem ใช่ไหมครับเนี่ย how to troubleshooting ต่างๆนะครับเห็นไหมเป็น System Engineer เกี่ยวกับ Microsoft Active Directory เป็น System Engineer กับ Microsoft Exchange เป็น System Engineer ของ SAP ดังนั้นคุณเห็นไหมครับถ้าในเรื่องของ Application System ต่างๆ Application System พวกนี้มันไปขี่อยู่บนฮาร์ดแวร์เหล่านี้พี่รักก็จะแนะนำว่าคุณจะต้องเล็งเรามีเวลาจำกัดเราก็ต้องเล็งว่าตัวเองจะต้องมีสกิลอะไรที่แข็งแกร่งและเอามาทำมาหากินได้เข้าใจไหมนะครับอย่าคิดว่าเฮ้ยเราเป็นเอนจิเนียร์เราเป็น System Engineer หรือPre Engineer ของ Oracle ของ SAP ของเนี่ยพวกเนี้ยต่างมีโอกาสทั้งนั้นจับสักตัวใดตัวหนึ่งที่มันเราใช้เวลาแล้วคุ้มค่ายิ่งเชี่ยวชาญแล้วยิ่งมี value added ก็ต้องไปสังเคราะห์อย่างพี่รักบอกเห็นไหมคอร์สเดียวที่พี่รักทำนะก็คือไอเนี่ย Active Directory เนี่ย Windows Server นะครับ
Windows Server นี่เอาห้องจริงแค่เรื่องลง Windows Server นี่เราก็หลับตาลงกันได้เลยนะครับโปรโมท Active Directory ก็โปรโมทกันไปแต่วิธีสำคัญมันไม่ใช่วิธีการเซตอัพวิธีการสำคัญคือดีไซน์ยังไงอะคำว่าดีไซน์ Active Directory โอเคคุณมีบริษัทแม่ขายอันคุณมีหลายพันคุณดีไซน์โดเมนคอนโทรลเลอร์ตัวหนึ่งดีไซน์ additional ตัวหนึ่งคำถามคือทำไมคุณมี2ตัวคำถามคือทำไมคุณมี2ตัวทำไมคุณถึงดีไซน์2ตัวคุณก็ต้องตอบได้1ตัวอยู่ได้ไหมคุณก็ต้องตอบให้ได้แล้ว sizing มันเท่าไหร่ memory CPU มันต้องเท่าไหร่คุณก็ต้องตอบได้ในฐานะผู้เชี่ยวชาญก็คือ System Engineer ของ Microsoft Windows Server System Engineer ที่มีความเชี่ยวชาญด้าน Microsoft Active Directory แรมเท่าไหร่มี2มันช่วยเรื่องอะไรคุณมี Exchange Server ดีไซน์ยังไง Exchange Server เกี่ยวข้องกับ Windows Server ด้วยนะไลเซนส์เรา Windows ปัจจุบัน Exchange Server on prem เป็น2019คุณใช้ Exchange 2019 ลงบน Windows Server 2016 ได้หรือไม่หรือต้องลง2022ถ้าดีไซน์1เครื่องได้ไหมแล้วดีไซน์แรมเท่าไหร่ CPU เท่าไหร่ User เป็นแบบ Lightweight หรือ Heavyweight หรือเป็นใช้แบบไหนเอารู้ Anywhere เยอะไหมนี่ไงเห็นไหมเรื่องเดียวเนี่ยนะครับทักษะ Microsoft Active Directory ต่อยอดไป Microsoft Exchange ได้สบายๆและทุกวันนี้องค์กรจำนวนมากก็ยังใช้อยู่บอกให้เลยคุณมีทักษะนี้ก็เป็น System Engineer ที่ทำงานได้แล้วครับแต่คุณก็ต้องเก่งและเชี่ยวชาญไม่เก่งวันนี้เรียนรู้ไปเรื่อยๆฝึกทำบ่อยๆฝึก Troubleshooting Manage ฝึกดีไซน์นะครับฝึกยังมีโจทย์ที่ท้าทายอย่างเช่น Client ใช้เยอะเป็นยังไงดู Workload ดู Monitoring ทำยังไงจะ Patch มันยังไง Patch Windows ยังไงถ้าเป็นระบบแบบนี้ Patch Application Exchange ยังไงพวกเนี้ยเห็นไหม Let Domain Function Level ยังไง Update Active Directory Schema ถ้าเป็น Exchange ถ้าต้อง Migration มันทำยังไงพวกนี้โอ้แค่นี้ก็ทำอาหารกินได้หลากหลายจะชี้ให้ฟังว่าเนี่ยเรื่องพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่อง File Server File Share Application Microsoft Dynamics AX Exapta Navision ถ้าคุณเข้าใจอันนี้อาจจะเป็นสายเดฟหน่อยคุณเข้าใจเป็น developer เข้าใจมันดีคุณก็ทำมาหากินได้นะครับยังมีซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันหลายตัว MySQL อย่างเงี้ยลูกค้าหลายที่ก็ใช้ implement เป็นดูแลเป็นนะครับสามารถที่จะ performance tuning ได้พวกนี้ยังจริงๆเนี่ยพวกนี้อย่างพี่รักเองทำ performance tuning ให้ลูกค้าที่เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายลูกค้าหลายๆที่ขอบคุณพี่นะครับขอบคุณเมื่อสายก็มีอย่างเช่นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้าใจว่าเป็นปัญหาเรื่องฮาร์ดแวร์ก็เจอผมช้าไปก็ไปลงทุนฮาร์ดแวร์มาปัญหายังอยู่มาเจอพี่รักก็ได้ช่วยนะครับลูกค้าบางที่ก็เจอพี่รักก็โชคดีคือเจอก่อนแทนที่จะได้ซื้อฮาร์ดแวร์ก็จ่ายแค่เซอร์วิสในการที่จะไป inspection หรือ investigate ต้นตอของปัญหามันคืออะไรแล้วสุดท้ายก็วินิจฉัยว่าปัญหาคืออะไรสาเหตุบางทีมันแก้แค่ performance tuning จบไม่ต้องจ่ายตังค์เยอะจ่ายตังค์แค่บริการพออย่างเงี้ยก็นั่นไงเนี่ยทักษะถ้าพวกเราเข้าใจเรื่องนั้นๆได้อย่างท่องแท้นะครับแน่นอนว่าใช้ไปมันอาจจะเกิดปัญหาได้ธุรกิจมันไม่เคยโตมาก่อนมันก็เริ่มโตขึ้นข้อมูลก็เริ่มเยอะขึ้นระบบที่เคยออกแบบไว้เท่านี้รองรับระบบแค่นี้แต่ปรากฏว่ามันโตธุรกิจมันโต Data มันเยอะ Data ไม่ใช่แค่เขียนกับอ่านในแอปพลิเคชันแต่บางทียังมีการดึงข้อมูลตรงนี้ไปทำ Business Intelligence ไปทำ Data Mart ไปทำ Warehouse พวกนี้โอ้ยิ่งไปกันใหญ่แล้วจะดีไซน์ยังไงเนี่ยงาน System Engineer ต้องดีไซน์ออกมองเป็นเห็นครบทุกอย่างคำว่าดีไซน์มันก็ต้องมี Diagram System นะครับทั้งซูมเอาภาพใหญ่ภาพซูมอินเข้าไปและลงรายละเอียดรวมทั้งตั้ง end to end อย่างเช่นตั้งแต่ user วิ่งเข้ามาผ่านอะไรบ้างถ้าสมมุติองค์กรเรามันใหญ่เรามี ISP เรามี firewall เรามี IP จริงเรามี virtualized infrastructure อยู่แล้วข้างในเรามี application pool อยู่แล้ว application pool พวกนี้นะเพื่อ secure เราดีไซน์แบบที่1ก็คือดีไซน์แบบ public ออกไปเลย
กับแบบที่2คือดีไซน์อยู่บนเว็บเหมือนกันแต่องค์กรเรามันไม่ได้แพบหรือแอปพลิเคชันให้คนทั่วไปเราต้องการ Secure เราก็เลยกลายเป็นนะครับสำนักงานสาขาต่างๆก็อาจจะเป็น VPN site to site มาทะลุแล้วก็มานั่งดูเรื่อง security ก็อันนี้ก็ปลอดภัยอีกแบบเป็นคล้ายๆprivate application นะ intranet application นั่นแหละเนี่ยการดีไซน์อย่างเงี้ยคนที่เป็น system engineer จะต้องทำนะครับและแน่นอนว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวเรา co-create กับฝ่ายอื่นฝ่าย application ฝ่ายดูนั่นโน่นนี่ฝ่าย network ฝ่าย firewall ฝ่าย user นะครับ user เราอาจจะไม่ได้โคหรอกแต่ในแง่ของการรับแจ้งปัญหาในองค์กรก็จะมีฝั่งที่เป็น help desk ถูกไหมหรือ IT support รับแจ้งมาถ้าปัญหาเชิงระบบไม่ใช่ปัญหาแค่เชิงโปรแกรมที่เขาเอา help desk แก้หรือ support แก้ก็ต้องมาดูอย่างเช่นปัญหาเรื่อง performance ปัญหาเรื่องความเร็วหรือปัญหาเรื่องทรัพยากรไม่พอหรือต่างๆนี่แหละก็ต้องมาที่เรานั่นไง system engineer นะครับเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับถ้าเราเองนะจะทำ engineer ก็มีสาย Windows และถ้าเป็น system engineer ในระดับ operating system ก็ Windows และ Linux Windows เองก็มี AD Exchange SharePoint นั่นโน่นนี่ไฟล์ server นะครับที่เป็น enhanced advanced file server ก็มีนะครับหรืออื่นๆมีหมดหรือ on cloud ปัจจุบันก็มี cloud ใช่ไหมนะครับทักษะที่จะต้องไป operate cloud ของ Microsoft พวก Azure เขาเรียก Azure หรืออื่นๆนะครับทักษะเหล่านี้ก็ได้นะครับ Linux Engineer ก็เป็น System Engineer ฝั่ง Linux นะครับแต่เท่าที่ผมเห็นการที่เราเป็น System Engineer ฝั่ง Operating System เนี่ยเราจะคือผู้เล่นหรือผู้ดีไซน์ระบบที่อยู่ข้างในซึ่งแน่นอนอย่างพี่ลักษ์เองเนี่ยนะครับพี่ลักษ์มาจากสาย Microsoft AD Exchange SQL Server MySQL อะไรพวกนี้ต่างๆที่พี่ลักษ์ทำงานให้ลูกค้าพี่อยู่เนี่ยพี่ลักษ์มีความเข้าใจข้างบนซึ่งมีคนเข้าใจน้อยหายากด้วยเช่นเดียวกันผมก็เป็นคนหนึ่งในคนหายากเหมือนกันในสายงาน IT ที่เข้าใจความรีเลทของแอปพลิเคชันต่างๆสามารถวินิจฉัยได้สามารถวิเคราะห์สามารถมองพาร์ทเห็นเลยว่าซอฟต์แวร์อาร์คิเทคเจอร์ของระบบนี้อย่างเช่นระบบ ERP ระบบ MIS หรือระบบอะไรก็ตามเรามองปุ๊บเราจะเห็นว่าอาร์คิเทคเจอร์ของซอฟต์แวร์ยังไงมันเป็นยังไงมันเกี่ยวข้องอะไรบ้าง User จะวิ่งเข้าไปใช้ผ่านอะไรบ้างจนทะลุเข้าไปถึงแอปพลิเคชันหลังบ้านมันวิ่งแบบไหนวิ่งทะลุไป Database คอขวดมันอยู่ระหว่างเน็ตเวิร์กที่จากเซิร์ฟเวอร์ตัวที่1ไปเซิร์ฟเวอร์ตัวที่2หรือมันอยู่ที่คอขวดอยู่ที่ Database หรือคอขวดมันอยู่ที่การโคดดิ้งไม่ดีกันแน่หรืออะไรพวกนี้อันนี้พี่ลักษ์รู้นี่เห็นไหมพวกเราก็สามารถทำแบบเดียวกันนี้ได้นั่นแหละข้างบนนะครับแต่ในงานของพี่ลักษ์พอทำมานานๆเอาห้องจริงเนี่ยเราจะเริ่มกลับมาที่โหมดตรงนี้ครับฮาร์ดแวร์เวนเดอร์จะสังเกตว่าเรามีเรื่องตรงนี้ครับเนี่ยฮะจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เน็ตเวิร์กสตอเรจเราเป็นเอนจิเนียร์ของพวกนี้ได้นะครับพี่รักเองก็พัฒนาจากพวกนี้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็มารู้เรื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมารู้เรื่องเซิร์ฟเวอร์พวกนี้รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์จะดีไซน์สำหรับ SQL Server รู้ว่าจะดีไซน์เซิร์ฟเวอร์สำหรับ Virtualize System ของ VMware จะต้องทำยังไง1โหนด2โหนดเป็นยังไง3โหนดทำยังไงดีไซน์เซิร์ฟเวอร์ for vSAN ทำยังไงดีไซน์เซิร์ฟเวอร์ for VxRail ทำยังไงนะครับแม้ว่าบางการดีไซน์เนี่ยมันจะมี vendor มาเกี่ยวข้องก็ co-create work ร่วมกันเพราะเราคือคนที่เข้าใจ workload requirement ของลูกค้าหน้างานเราจะหรือขององค์กรเราดีที่สุดเราก็ต้อง co-create co-worker กับเขาเหล่านั้นเพื่อที่จะให้ไม่ได้ระบบที่มัน match บวกเผื่อไปนิดนึงอย่าเผื่อมากไม่งั้นก็จ่ายเงินเยอะอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยก็ต้องเป็น system engineer ที่ design system for virtualization ของ VMware อย่างเงี้ยก็ VMware ถ้าทำ vSAN นะครับก็ design for vSAN เราก็ต้องเข้าใจว่าเซิร์ฟเวอร์ที่มัน spec for vSAN เป็นอย่างไร architecture ของ vSAN ทำยังไงต้องมี network 10 gig network 10 gig ต้องเป็นยังไงก็ต้อง redundant ถ้ามี budgeting ที่เหมาะสมแล้วก็อะไรที่มันพึ่งพา network เยอะมากอย่างเงี้ยมันก็ต้อง redundancy ถูกไหมครับเนี่ย disk ต้องเป็นยังไง CPU ต้องเป็นยังไง workload นี้รองรับกี่ VM
ต้องเข้าใจเห็นไหมถ้าซูมอินมาลงมาเฉพาะเซิร์ฟเวอร์เฉยๆเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับอัดทรัพยากรไปเยอะหน่อยใส่ดิสใส่เรทแคชเมมโมรีเยอะหน่อยนะครับใส่ดิสหลายก้อนหน่อยมี redundant ทุกอย่างรองรับ VMware เป็นหลายๆ VMware ได้ไหมลูกค้าถามหรือคนอื่นถามเราในฐานะ System Engineer ก็ต้องเข้าใจว่าเราจะไปดีไซน์ the best ตลอดมันไม่ได้นะครับมันก็ต้องดีไซน์ให้มันแมทกับสถานการณ์ของลูกค้าเพราะเขามีบัดเจ็ตที่จำกัดต้องเอาบัดเจ็ตไปทำหลายอย่างนี่เป็นต้นเนี่ยที่พูดมาเนี่ยเราเริ่มต้นเป็น System Engineer ตอนนี้ก็ไม่ได้สายนะสายงาน System Engineer มันฆ่าไม่ตายครับมันฆ่าไม่ตายคุณพัฒนาให้มีทักษะเป็น System Engineer คุณเองก็จะทำงานแล้วสนุกเหมือนพี่ลักษณ์เนี่ยยังมีพลังอยู่เลยณปัจจุบันพี่เองก็ต้องบอกว่าพี่เองเป็น CEO ละพี่เองเป็น Managing Director ละนะครับไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้อย่างเดียวแล้วแทบจะไม่ได้ทำจริงๆก็ทำอยู่ทุกวันนั่นแหละเพราะเราใช้ทักษะพวกนี้คุยกับผู้คนเยอะแยะมากมายที่เข้ามาหามาขอคำปรึกษามาขอความช่วยเหลือมาหาความช่วยเหลือพี่ลักษณ์ก็ยังได้ใช้สกิลนี้ทุกวันนะครับถ้าเราเป็นCEO แล้วไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วทำไงถามเป็นว่าถ้า CEO มาทำเรื่องพวกนี้เหรอคุณไม่มีไม่เกี่ยวกันหรอกยิ่งดีด้วยที่เรานะครับผมเองยังถ่ายทอดให้ทีมงานน้องๆที่ออฟฟิศนะครับผู้นำด้านให้บริการด้าน IT มันต้องมีวิสัยทัศน์มันต้องเข้าใจวิธีการทำงานมันถึงจะส่งนโยบายวิสัยทัศน์ด้านบริการออกไปให้น้องๆโดยไม่สับสนได้แล้วเราเข้าใจเขานั่นแหละนั่นคือมันทำให้เราทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะนี่คือข้อดีนะครับทักษะพวกนี้ผมยังได้ใช้ทุกวันนะครับมีโอกาสเจอลูกค้าอย่างเงี้ยทำไมไปเจอลูกค้าเอนจิเนียร์สมมติถามก็พี่ลักษณ์เองก็พัฒนาตัวเองมาเป็นคนที่สามารถคอนเวิร์ตด้านเทคนิคให้เป็นด้านที่เข้าใจได้ง่ายเห็นไหมจนกระทั่งสามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะครับจากที่เคยขาสั่นนะครับปากสั่นก็คุยกับลูกค้าได้เห็นไหมหรือเราก็ไปคุยกับสื่อสารกับเมเนเจอร์เราได้สื่อสารกับ CEO สื่อสารกับ CEO CIO เราได้นะเห็นไหมพัฒนาตนเองไปเรื่อยหลายๆคนที่เห็นกันในนะครับในตลาดที่เป็นคู่ค้ากันอยู่เนี่ยเขาก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยนะครับตัวเองรู้มากแล้วสามารถที่จะไปไกด์ไลน์น้องๆได้ตัวเองไม่ได้ดู 100% ก็ไกด์ไลน์น้องๆได้น้องมีอย่างนี้นะภาพรวมภาพใหญ่เท่านี้นะแต่ภาพรายละเอียดเราสั่งงานเราวางระบบด้าน IT ได้เราออกแบบ IT Service ในองค์กรของเราได้นั่น System Engineer นะที่พัฒนาตัวเองเริ่มเป็น Level Management ละเราก็พัฒนาเป็น IT Manager ได้ IT Director ได้เพราะอะไรเพราะเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยจนกระทั่งเรื่องการสื่อสารต้องสื่อสารได้ดีเรารู้ว่าระบบจะต้องออกแบบยังไงเหมาะสมต่างๆก็พัฒนาตัวเองขึ้นหน่อยเรื่อง soft skill การพูดการจาพัฒนาตัวเองขึ้นมาหน่อยเรื่องการทำ budgeting เราทำ IT ก็ต้องทำ budgeting วางแผนเรื่องระบบวางแผนเรื่อง demand capacity ว่าพอใช้ไม่พอใช้วางแผนเรื่อง cost ที่จะต้องมีประจำเนี่ยทักษะพวกนี้มันก็ค่อยเพิ่มเติมเราแล้วก็เพราะมันจะต้องเสิร์ฟงานเรานะครับคุณจะดูเรื่อง Network ก็ได้คุณจะดูเรื่อง Network Config Layer 3 L3 นั่นโน่นนี่ Firewall Security ยี่ห้ออะไรก็ตามถ้าคุณเป็น Engineer ด้าน Firewall ด้าน Security คุณจะเข้าใจว่า Firewall มันหลักการยังไง Network L3 มันหลักการยังไง Network ที่มัน Advanced เป็นซอฟต์แวร์เป็น Profile Security นั่นโน่นนี่วิสมาหลานั่นน่ะมันเป็นยังไงคุณก็พัฒนาเรื่อง Network เนี่ยก็เป็นสายงานหนึ่งแต่ Network ก็เป็น Network Engineer Network อะไรก็ว่านไปนะครับ Code Engineer ก็ว่านไปแต่เราในฐานะเป็น System Engineer เนี่ยต้องสังวรว่าคำว่า System Network คือ System ไหมคือใช่แล้วมันอยู่ใน subset ของเราไหมใช่ดังนั้นคุณจะต้องมีความรู้ด้าน Network ไหมก็ต้องมีนะต้องมีคุณต้องมีคุณต้องมีทักษะเรื่องcabling ไหมคุณต้องเข้าใจมันไหมสาย LAN Cat 6 Cat 5e สายไฟเบอร์ใช่ไหมครับ Fiber Optic Module ใช่ไหมฮะเนี่ยจะเชื่อมต่อ Network
อันไหน single mode อันไหน multi mode เนี่ย core switch น่าจะดีไซน์แบบไหน distributed switch ต้องดีไซน์แบบไหนนะครับ VLAN คุณจะต้องเข้าใจไหมคุณก็ต้องเข้าใจสายไฟเบอร์ออปติกวิ่งจากนี้ไป10กิโลคุณก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกโมดูลคุณก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกนั่นนะครับในโลกความเป็นจริงจะบอกว่าคุณจะไปรู้ด้านใดด้านหนึ่งอย่างเช่นเก่งแต่ Microsoft Exchange อยู่นั่นแหละนะครับถ้าคุณเป็นคนดูแล Microsoft Exchange แล้วคุณไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยคุณก็อันนั้นก็ช่วยได้แต่ในโลกความเป็นจริงอย่างพี่ลักบอกอะคำว่าบูรณาการหรือคำว่า solution มันไม่ได้มีอันเดียวเสมอเราอาจจะมีความแกร่งด้านใดด้านหนึ่งนะครับเราอาจจะเข้าใจเรื่องเซิร์ฟเวอร์ดีแต่ถ้าไม่เข้าใจแอปพลิเคชันข้างบนเลยนี่นะก็ใบแดกบอดนะครับใบแดกและบอดนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาพวกเราเป็น IT ในองค์กรต่างๆเจอผู้ให้บริการที่เข้าใจแค่เซิร์ฟเวอร์เองนี่ก็เซตอัพแย่อยู่แล้วและข้างบนยังไม่เข้าใจอีกพี่ลักก็บอกว่าก็ต้องคิดหนักหน่อยที่จะใช้บริการนะไม่งั้นคุณก็จะเหนื่อยเองระบบเองก็คือระบบที่เอามาเซตอัพแบบกากๆแบบไม่ได้คิดอะไรมากแบบ default อย่างเงี้ยพี่ลักก็บอกว่าคุณก็ต้องมีคำถามเยอะหน่อยเพื่อคัดกรองคนเก่งมาทำงานให้นะครับIT องค์กรต่างๆเนี่ยผมเจอลูกค้าผมเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าผมเก่งๆทั้งนั้นนะครับแต่ด้วยที่เราทำงานร่วมกันก็ต่างคนต่างมีบทบาทแตกต่างกันเก่งแตกต่างกันเขาเข้าใจระบบเขาดีเขาอาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆเหมือนกับพี่แต่พอเรามาผสานร่วมกันเลยมันเป็น perfect team ทีมที่แย่ทีมที่ดีไม่ใช่แย่ทีมที่ดีเลยล่ะนั่นแหละคือสิ่งสำคัญนั่นคือสิ่งสำคัญพอเป็นเบสทีมอย่างเงี้ยก็เห็นไหมเราก็ได้มีทักษะเพิ่มสกิลหนึ่งในการที่จะต้องมีใน System Engineer ก็คือการทำงานร่วมกับคนอื่นได้การทำงานร่วมกับคนอื่นได้เป็น Leader ได้เป็นผู้ตามได้ System Engineer ก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับในการออกแบบระบบเองเนี่ยมันไม่ใช่ออกแบบตามใจเรามันก็ต้องคุยมันก็ต้องดีเฟนต์ว่าออกแบบอย่างนี้รับโจทย์มาออกแบบอย่างนี้ถ้ามีคำถามไม่ใช่ว่าก็ต้องเอาตามผมนี่เอาตามกูอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้มันก็ต้องดูถ้าเรามีเหตุผลดีอธิบายให้ฟัง user เขาเองเนี่ยหรือ IT ที่คนที่คุยกับเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าทุกคนมี mindset ที่เปิดกว้างอยู่แล้วแหละรับฟังนะครับเขาเองก็มีเพนพอยต์ในใจนะครับถ้าเราอธิบายได้ก็จบเหมือนกันเนี่ยถ้าเราเป็น IT องค์กร เราเองก็ต้องเข้าใจว่าเราจะดีไซน์ระบบแบบนี้เราเองก็ต้องเข้าใจเป็นสารตั้งต้นปัญหาหลักๆมันคืออะไรก็ต้องกล้าเปิดนะครับดังนั้นเนี่ยงานที่เป็น System Engineer ถ้าอยู่ทั้งในองค์กรเลยแล้วดูระบบถามว่าเป็น System Engineer ไหมเป็นได้เพราะหลายๆที่ผมเจอลูกค้าเขาดีไซน์มาก่อนเบื้องต้นแล้วก็มาคุยกันเพื่อตบแล้วได้โซลูชันที่เหมาะไม่ใช่โซลูชันที่แพงโซลูชันที่เหมาะโซลูชันที่เหมาะสมและโซลูชันที่เข้าใจร่วมกันเนี่ยสำคัญนะครับโอ้สไลด์นี้อยู่นานเว้ยนะครับเนี่ยมันก็ยังมี Product ต่างๆพวกนี้เรียนรู้ทักษะพวกนี้เข้าใจเรื่องพวกนี้ดีนะครับอย่างนูทันิกอย่างเงี้ยพอเราเข้าใจนูทันิกอย่างเงี้ยเอาห้องจริงข้างในมันก็มีฮาร์ดแวร์เน็ตเวิร์กที่เราจะต้องเข้าใจมันเราก็ต้องอินไซต์นอกจากนูทันิกเราต้องเข้าใจเซิร์ฟเวอร์เน็ตเวิร์กอยู่ดีต่อให้บอกว่ายุบเหลือแล้วเอาห้องจริงมันก็มีลิมิเตชันคุณจะไปพอกบอลคุณจะไปวีแวร์คุณเป็น System Engineer ของระบบเหล่านี้ได้วิธีการก็คือคุณก็เก่ง VMware คุณก็ขยับไปดู POC ถ้าเก่ง VMware คุณเข้าใจว่า Virtualization Infrastructure คือเซิร์ฟเวอร์ข้างล่างคุณต้องดีไซน์ยังไง Storage ข้างล่างต้องดีไซน์ยังไงนะครับ VMware แบบปกติที่ทำ HA ทำ vMotion ทำ Storage vMotion ทำ Availability ต่างๆทำยังไงคุณไปยี่ห้ออื่น POC คุณไปนู่นท่านอีกคุณไป KVM คุณไปยี่ห้อใดก็ตามเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าจริงๆมันลายเดิมมันลายเดียวกันนะเรื่องเน็ตเวิร์กคุณต้องจัดการยังไงดีไซน์เน็ตเวิร์กสำหรับระบบถ้าเป็นระบบอย่างเช่น Set Storage คุณต้องทำยังไงเพราะม็อกเขาทำ Set Storage ด้วยนะที่เป็นเหมือนกับ SCI อย่างเงี้ย Scale Out เก่งอย่างเงี้ยทำยังไงต้องดีไซน์ยังไงเซิร์ฟเวอร์1เครื่อง CPU เท่าไหร่ต้องมี SSD Caching ต้องมี Disk Storage ทำยังไงต้อง classify disk pool ทำไงเนี่ยมันก็เก่งเรื่องนี้ก็ทำมาหากินได้ละไอ้พวกนี้ก็เข้าใจเขาไหนไอ้พวกเข้าใจเขาไหนลงไป System ยี่ห้อฮาร์ดแวร์ณปัจจุบันไม่ได้ยากแล้วถ้าจะเป็น System Engineer หรือ Product Engineer ของเขาเรียก Product Engineer ไอ้พวกที่ดูยี่ห้อเนี่ย Vendor เนี่ยเขาเรียกว่า Product Engineer
pre-sale engineer หรือ product engineer หรือ product sale นะเขาจะเรียกไปอย่างนั้นเขาเหล่านี้ก็จะเข้าใจแค่ NetApp เข้าใจ SPE เข้าใจ VxRail เข้าใจแค่ของตนเองนะครับแต่ก็มีคุณค่า ไม่ใช่ก็มีคุณค่าและมีหน้าที่การงานที่ดีเหมือนกันอะไรนะครับแต่ถ้าในฐานะที่บอกว่าเป็น System Engineer ก็คือไม่ว่าจะยี่ห้อไหนถ้าเรามองเป็นระบบ virtualization ขี่บน virtualization คือระบบแอปพลิเคชันในธุรกิจนั่นตรงนี้ถ้าคุณมีทักษะแล้วไปตามรอยที่พี่ลักษณ์บอกมองพวกนี้ให้เป็นระบบแล้วเข้าไปแกะเชิงระบบคุณจะได้เห็นว่าระบบพวกนี้มันทำงานอะไรแล้วคุณเชี่ยวชาญมันงานของคุณก็คุณจะทำงานง่ายนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับพวกเน็ตเวิร์กคุณก็ไปดูนะครับเซิร์ฟเวอร์โปรดักต์ต่างๆก็คือเก่งโปรดักต์ก็อีกอย่างนึงนะหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะภาพใหญ่ใจความคือภาพนี้แหละนะครับเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปดู Microsoft อย่างเดียวก็ยังได้ SQL Server เก่งๆด้าน Database เล็กก็เก่งไปเลยนะครับทำ Cluster ทำ Always On ทำนั่นโน่นนี่ได้หมดทำไปเลยได้ไม่มีปัญหานะครับนั่นแหละดังนั้นเนี่ยการวางแผน System Engineer ก็ต้องวางแผนว่าตัวเองรักและชอบด้านไหนรักและชอบด้านไหนนะครับแล้วเสร็จปุ๊บก็เลือกด้านที่ตัวเองถนัดก่อนแล้วค่อยขยายขอบเขตไปสู่ระบบอื่นๆซึ่งเป็น System ซึ่งเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเป็น System Engineer แล้วมองให้มันกว้างขึ้นเคยมองแค่ Windows Server System อาจจะต้องมองในเลเยอร์ที่เป็น Hypervisor Virtualization นั้นๆมอง Server สิมอง Firewall สิมอง Network สิมองฝั่ง Client สินะครับมองฝั่ง Cloud ด้วยสิเนี่ยสเต็ปในการพัฒนาแต่จะเอาหมดครั้งเดียวอาจจะไม่ไหวนะครับแน่นอนว่าเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตอยู่แล้วสำหรับคน IT นะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่รักหวังว่านะจะเกิดประโยชน์กับพวกเราหลายคนที่อยู่ในสาย IT นะครับจำนวนมากหรือแม้กระทั่งสายซอฟต์แวร์สาย DevOps สายนั่นโน่นนี่คอนเซปต์ก็ใช้หลักเดียวกันที่อธิบายไปนะครับจริงๆสาย DevOps ก็น่าสนใจนะครับที่จะดีไซน์พวก Docker Container Infrastructure Implementation Docker Container อะไรก็ว่ากันไปพวกนั้นนะครับยังมีหลายอย่างที่ไม่ได้พูดถึงนะครับจับสนใจเรื่องอะไรจับเป็นพิเศษแล้วเชี่ยวชาญมันคุณต้องเก่งถ้าคุณไม่เก่งมันก็ไม่เติบโตไม่ก้าวหน้าคุณก็ต้องเก่งนะครับและก็มีความเชื่อเพราะเก่งจะมีความเชื่อมั่นในใจเวลาอธิบายได้หรือรับฟังปัญหามามันก็เข้าใจและโซร์สปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วง่ายดายนะครับโอเคนะถ้าชอบก็กดไลค์เยอะๆนะครับใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์ขอให้ถูกหวยทุกงวดนะขอให้ร่ำให้รวยขอให้ได้แฟนสวยนะครับใครกดไลค์นะครับใครคอมเมนต์ก็ขอให้หล่อให้สวยนะครับไปไหนมาไหนขอให้โชคดีมีชัยทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ